ครับแล้ววันนี้จอยโบ๊ทแพลตฟอร์มก็พาทุกคนมานะครับในงาน Thailand Boat Expo ซึ่งจัดที่ภูเก็ตเป็นครั้งแรกเนี่ยสำหรับงานนี้นะฮะข้างในเนี่ยได้ยินว่ามีเรือเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีปาร์ตี้บนเรือโยนาด้วยครับเดี๋ยวพวกเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวพาไปเลยครับชื่ออะไรนะครับอู่เรือตองหนึ่งครับ ตองหนึ่ง วันครับผม โอเคเป็นอู่เรือไทยที่ต่ออลูมิเนียมใช้เกรดของมารีน 100% ครับทุกอย่างใช้มารีนครับผมราคาเท่าไหร่ครับถ้าราคาปกติอยู่ที่ 1.2 ล้านครับรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ว่าวันนี้ในงานเราขายที่ร้านทอน1 บาทครับ 9,999 เลยนี่ครับทางอู่ของเราเนี่ยเรือทุกลำที่ออกจากอู่เราเนี่ยจะต้องมีระบบกันจมเป็นunsinkable system โดยการ air tight chamber ก็คือทุกส่วนเนี่ยเราก็มี compartment ต่างๆ แยกเป็น air tight เลยแล้วก็ใช้คำว่าไม่มีวันจมเลยครับใช้คำไม่มีวันจมใช่ครับเพราะก็เป็นเรียกง่ายๆคือทุ่นทางลำทดสอบด้วยการใส่ pressure ลงไปอยู่แล้วครับผมเพื่อทดสอบรอยรั่วต่างๆครับส่วนท้องเรือเนี่ยก็เป็น innovation ของทางอู่เขาเรียก warp hull ครับทุกดีกรีของท้องเรือเนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกๆ1 มิลเพื่อที่จะตอบรับทั้งสู้คลื่น stable ประหยัดน้ำมันครับผมซึ่งอันนี้เป็นฝีมือคนไทยครับน่าสนใจมากเลยครับผมได้ครับขอบคุณนะครับครับคุณน็อตแล้วคุณน็อตกำลังพาผมไปทดลองเรือที่ทางอู่ต่อออกมานะครับเป็นมินิเจ็ตครับตัวนี้เป็นเรือซิ่งครับผมว้าวไว้ใช้เล่นที่น้ำตื้นได้เข้าทุกซอกทุกซอยได้อย่างนี้จะชนหินจะชนอะไรก็ได้อย่างนี้ก็คือเหมือนกับเจ็ตสกีคลายครับผมอารมณ์ฟีลลิ่งคล้ายเจ็ตสกีแต่กลายเป็นว่าเรานั่งกันอยู่ในเรือแล้วก็อีกตัวหนึ่งเพราะมันเป็นอลูมิเนียมมันสามารถเข้าไปลุยหินลุยอะไรได้ที่น้ำตื้นคอแบบประมาณ10 เซนก็พอแล้วอ๋อโอเคดีครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปทดลองได้เลยครับเดี๋ยวตามมาครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเรือโยนาครับเป็นเรือที่ทำปาร์ตี้ได้สนุกมากครับเป็นที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะฮะถ้าสนใจลองมาแวะดูกันได้ครับครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับงาน Thailand Boat Expo ซึ่งจัดเป็นปีแรกในปีนี้นะครับก็ในงานก็อย่างที่เราเห็นมีเรือเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่เด็ดที่สุดก็คือเรือโยนาเป็นแหล่งปาร์ตี้ที่ใหม่นะครับใครสนใจมาทดลองกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วไว้มีเรือดีๆแล้วเราจะมาเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ